พระเจ้าแสนดีพระเจ้าแสนดีพระเจ้าแสนดีทรงแสนดีต่อข้าพระเจ้าประเสริฐพระเจ้าประเสริฐพระเจ้าประเสริฐทรงแสนดีต่อข้าเรารักพระองค์เรารักพระองค์เรารักพระองค์ทรงแสนดีต่อข้าเรารักพระองค์เรารักพระองค์เรารักพระองค์ทรงแสนดีต่อข้าทรงแสนดีทรงแสนดีต่อข้า Father, we just love you. พระเจ้าเรารักพระองค์ We just worship you. เราเข้ามาเพื่อนมัสการพระอง And ค์ Lord, in this time where we're meeting together and it's around your word, it's like a meal that's before us. It's like food that's before us. พระเจ้าเวลานี้ที่เราได้มาอยู่รวมกันแล้วพระองค์ถ้อยคำพระองค์เหมือนกับอาหารเหมือนอาหารในฝ่ายวิญญาณในชีวิตของเราแต่ละคนที่เราได้มารวมตัวกันที่นี่เพื่อที่จะร่วมรับและมีความสุขร่วมกัน Make us like people who have not had food for so long and we're ravenous and we're hungry and we just get onto that table and we get the food and we devour it. พระเจ้าขอให้เราทุกคนในวันนี้เป็นเหมือนกับคนที่ไม่ได้กินอาหารมานานให้เรามีใจหิวกระหายปรารถนาให้เราเข้ามาหาพระคำของพระองค์เข้ามาหาการทรงสิทธิ์พระองค์เรียนรู้จักพระองค์เหมือนคนที่หิวกระหายและปรารถนาที่จะรับมากขึ้นและมากขึ้น So Lord, tonight, พระเจ้าคืนนี้ as we come around your word, ที่เราทุกคนได้เข้ามาสู่พระคำของพระองค์ let us devour it. Let us get hold of it. ขอให้สิ่งเหล่านี้ได้เข้ามาในชีวิตของเราให้เราเป็นผู้นั้นที่เข้าไปรับทั้งหมดที่พระองค์ทรงมีให้ That by taking in of the food, your word, ที่เราจะรับประทานนี้เป็นเหมือนกับอาหารในฝ่ายวิญญาณของเรา our minds will be renewed. เพื่อความคิดจิตใจของเราจะได้รับถูกปรับเปลี่ยนใหม่ So Father, we just pray right now เราไปทานกับพระองค์ในวันนี้ for your spirit to come and rest upon the word. ขอพระวิญญาณของพระองค์อยู่กับเราและอยู่เหนือถ้อยคำของพระองค์ And that peace will come. และสันติสุขของพระองค์จะอยู่ที่นี่ The joy will come ความชื่นชมของพระองค์จะอยู่กับเราที่นี่ in your name. ในนามของพระองค์ Amen. อาเมน Do you remember, what was his name? สมเกียรติ Sumgad, you mentioned about fathers and sons very much in the last part of what you were talking about. ก็คือเมื่อสักครู่นะคะที่คุณสมเกียรติเล่าถึงใช่ไหมคะคุณพ่อแล้วก็ตัวลูกชายถูกไหมคะที่เล่าเป็นพยานให้ฟัง And a few days ago, I asked somebody, what does it mean to be a son? What does it mean for you to be a son? แล้วเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะผมก็ถามบางคนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้ถูกนับว่าเป็นลูกรู้สึกยังไงกับคำว่าการเป็นลูก And I didn't get an answer. คือผมก็ไม่ได้รับคำตอบนะคะว่าเขาไม่ตอบอะไรเลย It was like, I don't know. ก็จะแบบไม่รู้ If we don't know who we are as sons and I'm including daughters in this word sons, okay? So please don't hit me when you see me. It's okay I will use right word Okay. So when we don't know who we are as a son and a daughter, ในเวลาที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นลูกชายและลูกสาวของพระเจ้า how can we know how to act as a son or a child of God? แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าการกระทำหรือสิ่งที่เรากระทำลงไปนั้นกระทำออกไปในฐานะลูกของพระเจ้า You see,
Sonship releases inheritance. คืออยากจะบอกนะคะว่าความเป็นลูกเนี่ยค่ะมันจะปลดปล่อยหรือให้เรานั้นได้รับสิ่งที่เรียกว่าเป็นมรดก Being an orphan or having an orphan heart releases control. แต่การที่เป็นลูกกำพร้านะคะสิ่งที่ออกมาจากความเป็นลูกกำพร้าก็คือการควบคุม And I believe that God is breaking open it's like an eggshell. It has to break out so that the chicken is released. คือผมเห็นภาพนะคะเป็นเหมือนกับไข่ไก่อะค่ะพี่น้องไข่ไก่จำเป็นต้องทุบให้แตกเพื่อที่ไก่ที่อยู่ภายในลูกไก่นั้นจะได้ออกมาจากฟองไข่ใบนั้น If he's still inside the shell, he's got no life. ถ้าลูกไก่ตัวนั้นยังอยู่ในไข่ใบนั้นแล้วไม่ออกมาถูกไหมคะไข่ใบนั้นก็เป็นไข่ธรรมดาที่มันไม่ได้มีชีวิตอะไรเลยเพราะชีวิตมันไม่ได้ออกมาจากไข่ใบนั้น Because we know that grace is God's riches at Christ's expense. เพราะเรารู้ว่าพระคุณของพระเจ้าคือความมั่งคั่งของพระเจ้าที่ทรงจ่ายราคาโดยชีวิตของพระเยซูให้กับเราทั้งหลาย And it's a gift และนั่นคือของประทาน that we don't deserve. เป็นของประทานที่เราไม่สมควรได้รับ But what we've been doing is we've been coming back to the foundations. We've been saying, foundations, you need to be removed so that we can get in solid foundations. We can get in new truths that is able to stand in storms. ดังนั้นค่ะบางทีนะคะเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนรากฐานของเราถ้ารากฐานนั้นไม่ถูกต้องเอารากฐานนั้นออกไปแล้วใส่รากฐานที่ถูกต้องเพื่อที่เราจะได้มีรากฐานที่เราจะมีความถูกต้องแล้วสามารถเราจะยืนมั่นคงบนรากฐานที่ถูกต้องนั้นได้ And what we have to do is we have to get right down to the bedrock. ดังนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญนะคะเราต้องนำชีวิตของเรานะคะไปอยู่ภายใต้รากฐานที่ลงลึกที่เป็นรากฐานที่มั่นคงจริงๆนั้นให้ได้ Where everything is solid. ที่ตรงนั้นทุกอย่างนั้นมีความแข็งแรง Where it's dry, where it's not crumbly, where it's not falling apart. ที่ตรงนั้นแข็งแรงไม่แตกไม่หักไม่ผุไม่กร่อนแข็งแรงแล้วเป็นที่ที่เราสามารถที่จะยืนอยู่ตรงนั้นได้ And then once we start to rebuild, แล้วเมื่อเราตัดสินใจเริ่มต้นที่จะสร้างมันขึ้นมาใหม่เนี่ย when we know how to when we get to rebuild the foundations, we know that they're being built on something that's good. แล้วเมื่อเราเริ่มต้นสร้างรากฐานใช่ไหมเรารู้ว่ารากฐานนั้นเป็นรากฐานที่ดีแล้วเราเริ่มต้นสร้างรากฐานที่ดีนั้นใหม่ขึ้น Because when walls are built and they're cockeyed and they're not straight and they've got cracks in them, whenever the first storm comes along and it really comes along hard, that wall comes down. เหมือนตัวอย่างภาพกำแพงนะคะถ้าพี่น้องได้เห็นนะภาพกำแพงนะคะถูกสร้างโดยอิฐที่ไม่ได้มีความมั่นคงหรือไม่ได้เชื่อมต่อกันอย่างดีมีรอยร้าวเนี่ยทุกครั้งแรกเลยเมื่อสตอร์มหรือพายุเข้ามาครั้งแรกเนี่ยกำแพงนั้นก็พังลงทันที And this is so important. และนี่คือสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเรา And in 1 Corinthians ใน1 โครินธีนะคะ1 โครินธ์ chapter 3 verse 10. It's Paul speaking. Noreen, I'll read it for you because it's everything in English. Verse 10 to 15. And it's according to the grace of God which was given me as a wise master builder. I have laid the foundation, and another comes along and he builds on it. But let each one of you take heed, pay attention to how he builds. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stones, wood, hay, and straw, each one's work will become clear on that day, because it will be revealed by fire. And the fire will test each one's work and what sort it is. If anyone's work which he has built endures, he will receive a reward. If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet as through fire. นะคะใน1 โครินธ์บทที่3นะคะข้อ10ถึง15นะคะโดยพระคุณของพระเจ้าที่ทรงประทานแก่ข้าพเจ้าได้วางรากลงแล้วเหมือนนายช่างผู้ชำนาญและอีกคนหนึ่งก็มาก่อขึ้นแต่ละคนต้องระวังให้ดีว่าเขาจะก่อขึ้นอย่างไรเพราะว่าใครจะมาวางรากอื่นอีกไม่ได้แล้วนอกจากที่วางไว้แล้วคือพระเยซูคริสต์บนรากนั้น
ถ้าใครจะก่อขึ้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟางการงานของแต่ละคนก็จะปรากฏให้เห็นเพราะวันพิพากษานั้นจะสำแดงให้เห็นคือจะถูกเผยให้เห็นด้วยไฟและไฟนั้นจะพิสูจน์ว่าการงานของแต่ละคนเป็นอย่างไรถ้าการงานของใครที่ก่อขึ้นทนอยู่ได้คนนั้นก็จะได้รับบำเหน็จถ้าการงานของใครถูกเผาไหม้ไปคนนั้นก็จะได้รับความสูญเสียส่วนตัวเขาเองจะรอดแต่รอดเหมือนรอดดังไฟ Jesus Christ, it says there, is the foundation and nobody can add anything to it. พระเยซูนะคะพระองค์เป็นเหมือนรากฐานพระองค์คือรากฐานและไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดที่จะมาเพิ่มเติมในรากฐานนั้นได้เพราะรากฐานนั้นคือพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น You see, it goes on and it adds and it says gold, hay, straw, silver, jewels, precious stones. All these things people try to put on top of the foundation of Jesus Christ. เห็นไหมคะในพระคัมภีร์พูดถึงนะคะว่าหลายคนเนี่ยก็จะพยายามก่อสร้างรากฐานนั้นด้วยทองคำเงินเพชรพลอยไม้หญ้าแห้งหรือฟางหรือสิ่งต่างๆทุกคนพยายามจะสร้างรากฐานในพระเยซูเนี่ยด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขาพยายามเพิ่มเข้าไป There is nothing else that we can add to Jesus Christ. ผมอยากจะบอกนะคะเราไม่สามารถเพิ่มอะไรเข้าไปได้เลยนอกจากพระเยซูเท่านั้นที่ทรงเป็นรากฐาน It's Jesus Christ and Him crucified. โดยพระองค์เท่านั้นที่พระองค์ทรงตายไถ่บาปให้กับ It's เรา Jesus Christ, the cornerstone. พระองค์เท่านั้นที่เป็นศิลาเอกในชีวิตของเรา You see, all these other things, the gold, hay, straw, precious stones, they're going to be burnt away. ผมอยากจะบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นหญ้าไม้หญ้าแห้งฟางหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อวันหนึ่งไฟเข้ามาสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกเผาไหม้แล้วก็มันก็จะสูญหายไปหมด And for me, I always imagine it like this. If I go to the airport and I'm carrying my suitcase and I walk up to the place where you walk into the airport and you put your suitcase onto the carousel and it goes through and it gets X-rayed inside. And then the people inside looking at the machine, they know what is there and it comes out the other side and it's just going to be what is left, nothing else left, just the the purity of Jesus Christ that's going to come out. What is in you, there is nothing left. คือสำหรับผมทำให้ผมเห็นภาพนะคะเหมือนกับตอนที่เราไปสนามบินถูกไหมคะมีการเอ็กซเรย์กระเป๋ากันเหมือนกับเราถือกระเป๋าใบใหญ่เดินทางไปแล้วก็เข้าเครื่องสแกนเข้าเครื่องสแกนแล้วเราก็หยิบกระเป๋าเข้าเครื่องสแกนแล้วเครื่องสแกนพอมันเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเห็นจากจอทีวีเลยนะคะว่าในกระเป๋าใบนั้นมีอะไรบ้างเขาเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วสุดท้ายนะคะสิ่งที่เหลือจากเครื่องสแกนนะคะมันเหลืออะไรก็เหมือนกับชีวิตของเราแท้ที่จริงแล้วในชีวิตของเราในการเดินกับพระเจ้าเนี่ยท้ายที่สุดแล้วอะไรเหลือจากชีวิตของเราในการเดินกับพระเจ้าผมบอกเลยว่าสิ่งเดียวที่เหลือเท่านั้นคือความบริสุทธิ์คือพระเยซูพระองค์เดียวเท่านั้นจริงที่จะยังคงเหลืออยู่ผ่านสิ่งต่างๆที่เหมือนกับเป็นเครื่องสแกนตรวจสอบ So you might ask me, what's that got to do with being a son? แล้วคุณอาจจะถามผมว่าอ้าวแล้วความหมายของการเป็นลูกมันหมายความว่าอย่างไรล่ะ And I say quite a lot. คือผมบอกเลยมันเป็นค่อนข้างที่จะมีหลายเรื่องมากที่จะคุยเรื่องนี้ Because if I said, what is a son in the world? What is a son in the world around us? เพราะถ้าผมถามว่าถ้าการเป็นลูกของคนในโลกนี้เป็นลูกเหมือนอย่างระบบโลกที่พูดกันนี้มันเป็นอย่างไร It means that we have a relationship with somebody who is called a parent or somebody that we have this relationship with. มันหมายความว่าเราเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามใช่ไหมคะที่เขาดูแลเรามาแล้วมีความสัมพันธ์ตรงนั้นกับเขาเหล่านั้น And I'm sorry, but that doesn't sound much cop to me. Cop to me. It doesn't sound very good to me. สำหรับผมนะคะคำตอบในฐานะของการเป็นลูกอย่างคนในโลกนี้สำหรับผมมันไม่ได้มีความหมายอะไรIt's a pretty poor meaning. จริงๆแล้วมันกลายเป็นว่าเป็นความหมายที่ดูมันไม่สมบูรณ์ด้วยซ้ำมันไม่ดีที่สุดอะความหมายนี้มันดูแย่นะเอาจริงๆ Because I could have a relationship with a dog and a cat. เพราะผมก็สามารถจะมีความสัมพันธ์กับหมูหมากาไก่ได้ You know, so if we're going to have a relationship with the parent, it's got to be something more solid. It's got to have something that's got meaning. It's got to be something that we can get hold of and say, this is important because I am a son in the house.
เพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าเรามีความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่สำคัญมันนั่นคือความหมายความลึกซึ้งนั่นหมายถึงว่าการที่เขาเข้าใจความสัมพันธ์ที่เขามีต่อคุณพ่อคุณแม่แล้วส่งผลกับชีวิตของเขาในการกระทำของเขากับเขาที่อยู่ในบ้านหลังนั้น And if I'm a son in the house, what does it mean? ถ้าผมเป็นลูกที่อยู่ในบ้านนั้นมันหมายความว่าอย่างไร And then I started thinking about what does it mean to be a son in the biblical sense? ผมก็คิดเช่นกันว่าการเป็นลูกในพระคัมภีร์นั้นกล่าวถึงนั้นมันมีลักษณะเป็นอย่างไร It means to be a builder of the family name. มันหมายถึงว่าเป็นการที่เราถูกสร้างนะคะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Which to me is like a picture, and it's sort of like you see it like a picture of something which has got strength and it's got honor and it's got dignity. เพราะว่าการเป็นลูกนะคะตรงนี้หมายถึงว่าการที่เป็นลูกที่เรานั้นเป็นคนที่สร้างชื่อเสียงหรือว่าให้ครอบครัวนั้นได้มีชื่อเสียงหรือมีชื่อปรากฏเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งการที่ให้เห็นความแข็งแกร่งความมีเกียรติสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในฐานะที่เราเป็นลูก It's an investment into the family. คือการที่เราเข้าไปมีส่วนในครอบครัวนั้น It's an investment into the character of who you และ are. คือการที่เราเหมือนกับเป็นการที่เราจ่ายราคาเป็นการที่เราเข้าไปมีส่วนในครอบครัว So when we read about Jesus, และเมื่อเวลาเราอ่านเรื่องราวของพระเยซู and Jesus said, I only do what I see my Father do. พระเยซูตรัสเสมอว่าเราทำในสิ่งที่เราได้เห็นพระบิดาของเราได้ทรงกระทำ We understand that this interaction between a father and a son is the honor and the dignity between the two of them. เราได้เห็นถูกไหมครับพระบุตรกับพระบิดาทั้งสองพระภาคนี้ทรงให้เกียรติและทำงานร่วมกัน So when we see the Father and Jesus saying, I know what I'm doing, and I'm working with my Father as a son. แล้วเมื่อพระเยซูทรงเห็นพระบิดาทำถูกไหมพระองค์ก็ทรงกระทำในสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นพระบิดาทรงกระทำ It's very important. สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก And in Luke chapter 21:37, what it says is that every day Jesus went into the temple and he preached and he taught. ก็คือนะคะในพระธรรมลูกาบทที่21:37นะคะพระเยซูนั้นทรงออกไปสอนทุกๆวันในพระวิหาร And then it says, but in the evening, และได้กล่าวว่าในช่วงเวลาเย็น Jesus went up and lodged on the Mount of Olives. แล้วพระองค์ก็ทรงไปที่ภูเขามะกอกเทศ This doesn't mean that Jesus was in a nice flashy hotel on the side of the mountain. คือไม่ได้ความว่าพระเยซูอยู่ในโรงแรมอย่างหรูที่อยู่บนภูเขาไม่ใช่แบบนั้น With a color television and hot and cold running water and a bath and a shower. It doesn't mean that at all. ไม่ได้หมายความอยู่ในโรงแรมที่มีไฟ5 ดาวมีน้ำอุ่นน้ำร้อนมีทีวีพระองค์ไม่ได้ไปอยู่สภาพแบบนั้น It means he was on the grassy slope. แต่หมายถึงว่าพระองค์ทรงอยู่ในช่วงเวลานั้นเพื่อที่จะอธิษฐาน Just spending time with his Father. และพระองค์ก็ใช้เวลานั้นในการอธิษฐานกับพระบิดา And he's saying, what do you want me to do? และพระองค์ก็ทรงถามพระบิดาว่าพระองค์ปรารถนาที่จะให้พระองค์นั้นทำอะไร What should we do together? เราจะทำอะไรร่วมกัน And that's where when Sungye was talking before, and he said he only went along by Gate Beautiful and he raised up the man. He'd already seen that. He'd already seen the picture of that man being raised up. ก็เหมือนอย่างที่คุณสมเกียรติพูดถูกไหมคะพูดถึงชายง่อยถึงคนนั้นที่อยู่ประตูงามถูกชายคนนี้เขาจะได้รับการรักษา You see, on Sunday, I'd already seen people with their knees and people being healed in the vision. คือในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะผมได้เห็นภาพแล้วว่าวันนั้นเนี่ยในการประชุมอธิษฐานในการรักษาเนี่ยผมเห็นภาพแล้วว่าในงานประชุมที่เราจะวางมือรักษาโรคนั้นคนจะได้รับการรักษาให้หาย So Jesus spent time with his Father. พระเยซูพระองค์ทรงใช้เวลาของพระองค์กับพระบิดา The Father spent time with his Son. พระบิดาทรงใช้เวลาของพระองค์กับพระบุตร
This was not a one-man show. This was a multi-pronged approach. It was to like- work together Yeah, they worked in team. นี่คือภาพนะคะที่เห็นนะคะไม่ใช่หนึ่งคนนะคะที่เป็น one man show ทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่เราสามารถเห็นได้ว่าพระบิดาและพระบุตรทั้งสองพระภาคเนี่ยทำงานร่วมกันประสานกันเป็นหนึ่งเดียวกัน When Jesus was on that mountain and he was there and he was lodging on the side of the mountain. และเวลาที่พระเยซูอยู่บนภูเขาถูกไหมคะที่พระองค์ใช้เวลาตรงนั้นในการอธิษฐานใช้เวลากับพระบิดา There was no distractions. ในเวลานั้นไม่มีสิ่งใดมารบกวน All there was this place of intimacy. และสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาของที่พระองค์ทรงมีเวลาที่ใกล้ชิดกับพระบิดา So when Jesus comes out of the water after being baptized, แล้วเวลาที่พระเยซูใช่ไหมคะเสด็จขึ้นมาจากน้ำหลังจากที่พระองค์ทรงรับบัพติศมา and it says that the word is actually the sky was torn apart. ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์นะไม่ใช่เพียงแค่ท้องฟ้าเปิดออกนะคะในภาษาจริงๆเนี่ยเรียกว่าท้องฟ้าเหมือนกับถูกฉีกขาดด้วยความรุนแรงมากในเวลานั้นในเวลาที่พระเยซูโผล่ขึ้นมาจากน้ำ Like you get a piece of paper and it's ripped in two. พี่น้องลองนึกภาพเหมือนกระดาษแผ่นหนึ่งค่ะพี่น้องฉีกเลยค่ะแบบนั้นเลยค่ะฟ้าสวรรค์เปิดออกแบบนั้นเลยฉีกออกแบบนั้น And on that place, และในเวลานั้น his father speaks พระบิดาทรงตรัสกับพระเยซู and he says, "This is my beloved son, พระองค์ได้ตรัสว่านี่เป็นบุตรที่รักของเรา in whom I am well pleased." เป็นผู้ที่เราพอใจท่านมาก You see, Jesus wasn't an orphan. คือเราเห็นใช่ไหมคะว่าพระเยซูนั้นไม่ได้เป็นเหมือนกับเด็กกำพร้า Jesus was bold. He was confident. พระเยซูมีความมั่นใจและพระองค์ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นใคร And he was a son in the house. และพระองค์ก็ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นบุตรในบ้านหลังนั้น And he could walk with his head held high. แล้วพระองค์ก็สามารถที่จะเดินยืดอกเชิดหน้าได้แบบนั้นเพราะพระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นใคร Because he knew who he เพราะพระอง was. ค์ทรงรู้ว่าพระองค์เป็นบุตรในบ้านหลังนั้น On Sunday, when we were praying for people, ในสัปดาห์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะในช่วงเวลาที่ผมอธิษฐานเพื่อคนเจ็บป่วยนั้น there was one man who said to me, he said, I feel very small and insignificant. คือมีผู้ชายท่านหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าเขารู้สึกเขาน้อยใจตัวเองเขารู้สึกเขาเล็กน้อยเขาน้อยใจเขาเสียใจในชีวิตของเขามาก And that isn't God. That is not God's heart for us to feel insignificant and small. ๆคือผมอยากจะบอกนะคะสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าหรือเป็นคนที่ดูแบบดูตัวเองแล้วต่ำต้อยรู้สึกแย่กับตัวเองสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่หัวใจหรือพระทัยของพระบิดาเลยที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น Every single one of you, I want you to say it to the person next to you or say it to yourself or do something just to say these words. คือผมอยากจะบอกนะคะพี่น้องเตรียมตัวนะคะบอกกับคนข้างๆหรือบอกกับตัวของคุณก็เองก็ได้ในเวลานี้นะคะอย่าให้ทุกคนพูดประโยคนี้ร่วมกัน I am a son or a daughter of the Most High God. บอกเลยค่ะถ้าคุณเป็นลูกสาวหรือลูกชายบอกไปเลยค่ะว่าคุณคือลูกของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด I have been chosen for such a time as this. ลูกเป็นผู้ที่ถูกเรียกมาเพื่อเวลานี้ I've been chosen as a world changer. ลูกถูกเรียกมาเพื่อเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ I have got a relationship ลู to ก build the family name. ลูกมีความสัมพันธ์ที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับครอบครัวนี้ And I was made in the image of Jesus Christ. แล้วลูกถูกสร้างมาตามพระฉายเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เจ้า Amen. อาเมน Come on, we should be excited. We should be dancing. เรา It ต้อง should ตื่ be น like, เต้น oh, เราต้อง come ภู on. มิใจเราต้องว่าเราเป็นใครพี่น้องใช่ไหมครับ Because my voice might sound funny to you. บางทีเสียงของผมหรือเสียงของโมอาจจะฟังแปลกๆสำหรับทุกๆคน I might have a strange sense of humor. ผมอาจจะมีมุกตลกๆแปลกๆนะครับ I might have a funny haircut. ผมอาจจะมีผมทรงใหม่ตัดมาดูไม่เหมือนใคร But my DNA has come through because I've been chosen by Jesus Christ for this time. แต่ผมบอกให้เลยว่า DNA ของผมหรือพันธุกรรมในชีวิตของผมเนี่ย
เป็นพันธุกรรมที่พระเจ้าเลือกมาและเป็นเอกพันธุกรรมของพระเยซูคริสต์เจ้า And you have been chosen for the same reason. แล้วทุกคนที่นี่นะคะก็ถูกเลือกมาด้วยเหตุผลเดียวกันนี้เหมือนกันเลย You are a son or a daughter of the living God. คุณทุกคนคือลูกชายและลูกสาวของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เอเมนไหมคะ And we're going to be kingdom builders. และเราทุกคนที่นี่จะเป็นผู้ที่สร้างอาณาจักรของพระเจ้า That foundation that's been ripped out, we're putting in a new foundation and say that wall is not going to come down. ดังนั้นนะคะรากฐานเดิมๆที่ไม่ใช่รากฐานของพระเจ้าเราจะนำออกไปและใส่รากฐานของพระเจ้าและกำแพงที่เราจะสร้างนี้จะเป็นกำแพงที่ไม่ถูกพังทลายลง Bring on the storm. มาเลยพายุใต้ฝุ่นมาเลยกำแพงนี้จะไม่พังลง And in Psalm chapter 20, verse 7. ในสดุดีนะคะตื่นเต้นกันใหญ่เดี๋ยวก่อนหนึ่งสดุดี And I know you know this verse. สดุดีบทที่20ข้อ7 And it says some trust in chariots, some trust in horses. But we will trust in the Lord Jesus Christ, the creator of heaven and earth. กล่าวไว้นะคะบ้านก็โอ้อวดเรื่องรถรบบ้านก็เรื่องมาศึกแต่พวกเราอวดพระนามพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เราเชื่อนี้ Or the real words were, we will remember the name of the Lord our God. คำจริงๆนะคะเขียนไว้ว่าเราจะจดจำพระนามของพระเจ้าของเรา As a son, ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระอง as a ค์ daughter, ในฐานะที่เราเป็นบุตรชายและบุตรสาวของพระองค์เราจะจดจำพระนามของพระองค์ will remember เราจะจดจำพี่น้องเราจะจดจ who we are. ำว่าเราเป็นใคร We're not going to walk in defeat. เราจะไม่เดินอย่างคนที่พ่ายแพ้เลย When Narina goes out of the coffee shop and she sees the man and she says, hey, have you eaten today? นาลีน่าถูกไหมครับได้ออกไปร้านจากร้านกาแฟแล้วก็ไปเจอชายคนหนึ่งกับลูกของเขาแล้วก็ถามตรงๆเลยว่าคุณได้ทานข้าวกลางวันแล้วหรือยัง That's the father speaking to a daughter, และนั่นคือเสียงของพระบิดาที่พูดกับลูกสาวของพระองค์ saying, have you seen my other children over here? They're suffering. Can you help them? แล้วก็บอกกับนาลีน่าว่านาลีน่าบอกกับลูกสาวของพระองค์คือนาลีน่าลูกเห็นไหมว่าลูกของเราอีกคนหนึ่งกำลังอยู่ในความยากลำบากเห็นพวกเขาไหม Will you walk with them? ลูกจะเดินกับพวกเขาได้ไหมที่เขาเป็นลูกของเราเหมือนกั You น see, people with an orphan heart don't do that. พี่น้องคะคนที่มีหัวใจเด็กกำพร้าเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรแบบนี้เลย We need to change it. It's like clicking it back into place. เราจะเป็นต้องรับการเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนไปในที่ที่เราควรจะเป็นบุคคลที่เราควรจะเป็นคือลูกของพระเจ้า Do you know who you are? เวลานี้พี่น้องรู้ไหมคะพี่น้องเป็นใคร Do you know whose you are? พี่น้องรู้ไหมคะพี่น้องคือใคร Do you know who we were meant to be? พี่น้องรู้ไหมคะว่าพี่น้องนั้นถูกสร้างมาเพื่อเป็นใคร Do you know who you are made to be? รู้ไหมคะเราถูกสร้างมาเพื่อจะเป็นอย่างไรเป็นใครพี่น้องรู้บ้างไหม And this is important. สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญ Do you know your inheritance? พี่น้องคะพี่น้องรู้ไหมคะว่ามรดกที่พี่น้องจะรับนี่คืออะไร Because all sons and daughters receive an inheritance from the Father and from the King. เพราะว่ามีเพียงแค่ลูกสาวและลูกชายของพระบิดาเท่านั้นที่เขาจะรับมรดกนี้จากฟ้าสวรรค์ And we're gonna carry on. We're gonna get rid of this. Anything that's left that's going to be a hindrance to breaking through. เราจำเป็นที่จะต้องรับสิ่งเหล่านี้นะคะและหลายสิ่งหลายอย่างเราจำเป็นต้องทะลวงเพื่อเราจะรับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกเป็นมรดกของเราเข้ามาในชีวิตของเรา Because if this was a wall and we were hitting it with a hammer and we'd gone 9 times, แล้วถ้านี่เป็นเหมือนกำแพงถูกไหมคะเราจะเป็นต้องทุบแล้วถ้าเราต้องทุบ9 ครั้งเราก็จะไม่ต้องทุบแบบนั้น and we look at it and say, oh, there's no cracks in it after 9 times, we're going to give up. The 10th time that we hit it, it might start to crack. The 11th time we do it, the wall falls down, the brick falls out. ถ้าเราทุบ9 ครั้งนะคะมันไม่แตกพี่น้องกำแพงไม่พังทุกครั้งที่10พี่น้องอาจจะพังทุกครั้งที่11มันจะพังทั้งหมดพี่น้องเราต้องไม่หยุดยั้งที่จะทุบกำแพงนั้นแล้วพังมันลงให้ได้ You see, a son
บุตรของพระเจ้าหรือบุตรชายและบุตรสาวของพระองค์เนี่ย when he thinks about the future, เวลาคนที่เป็นลูกถูกไหมคะเขาจะคิดถึงอนาคต a son will release his inheritance. A son receives the inheritance, it's released to him, he knows who he is. so ผู้ที่เป็นบุตรของพระเจ้าถูกไหมคะเขาจะได้รับมรดกแล้วเมื่อเขารับมรดกเหล่านี้มรดกเหล่านี้ไปเขาก็จะปลดปล่อยสิทธิ์ที่เขาได้รับนั้นออกไปด้วยเช่นกัน An orphan will fight for what he can get. แต่สำหรับผู้ที่มีจิตใจที่เป็นเด็กกำพร้านะคะเขาจะต้องต่อสู้ทุกอย่างเพื่อให้ได้รับมา Self-image. Two things. The self-image of a son and the self-image of an orphan. The orphan is self-rejection because he keeps comparing himself to somebody else. สำหรับผู้ที่มีจิตใจเป็นเด็กกำพร้านะคะสิ่งที่เขามองเห็นตัวเขาเองนะคะเขาจะเปรียบเทียบตัวเขาเองกับผู้อื่นเสมอ And the orphan says, I'm not good enough. แล้วสิ่งที่ออกมาจากผู้ที่มีหัวใจเป็นเด็กกำพร้านะเขาจะรู้สึกเสมอว่าเขาดีไม่พอเขาดีไม่เหมือนคนอื่นเขาสู้คนอื่นไม่ได้ But the son แต่สำหรับผู้ที่เป็นบุตรของพระเจ้าหรือผู้ที่มีความเป็นบุตร puts out his chest. เขาจะมีความมั่นใจเขาจะสามารถยืดอกของเขา He lifts up his head. เขาจะเชิดหน้าของเขาขึ้น He's positive, he's secure. เขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาอยู่ตำแหน่งที่มั่นคงและตำแหน่งที่เขาคิดแง่บวกเสมอ Because he or she knows เพราะว่าลูกชายและลูกสาวตรงนี้นะเขารู้ว่า what value they have got in the eyes of God. เขารู้ว่าเขามีคุณค่ามากเพียงใดในสายพระเนตรของพระเจ้า Where is each of us tonight? พี่น้องคะวันนี้พี่น้องอยู่ตรงไหนเราเป็นลูกเด็กกำพร้าหัวใจแบบนั้นหรือเรามีความเป็นบุตรของพระเจ้าอยู่ Because for me, สำหรับผม I was an orphan, ผมก็เป็นเด็กกำพร้า not a physical orphan. I knew my parents, ผมไม่ได้เป็นเด็กกำพร้าในกายภาพเพราะผมรู้จักคุณพ่อคุณแม่ของผม but I walked as an orphan. แต่ผมมีวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตเหมือนอย่างเด็กกำพร้า I walked broken, ผมดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่แตกสลาย and I would try to sort of like do and fix things in my own strength. แต่ผมพยายามที่จะทำสิ่งต่างๆปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆโดยกำลังของผม I tried to forgive my father for what had happened, ผมพยายามที่จะให้อภัยกับคุณพ่อของผมในอดีตที่ผ่านมา and I failed. แล้วผมก็รู้ผมทำไม่ได้ในการให้อภัยกับคุณพ่อ I would just go round and round and round in circles. และชีวิตของผมก็เป็นแบบนั้นเดินวนเวียนแบบนั้นรอบแล้วรอบเล่าก็ยังอยู่ที่เดิม And it was one day, แต่วันหนึ่ง and this man came and he was preaching. มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะมาเทศนา I hadn't been a Christian all that long, probably about 3 years. คือในช่วงเวลานั้นนะคะที่ผู้รับใช้ท่านมาเทศนาผมก็ยังเป็นคริสเตียนไม่มากนะอาจจะเป็นแค่ประมาณ 3-4 ปีที่ได้รู้จักพระเจ้า And this man that was preaching, he said, my father he owns all these motorway service stations all throughout South Africa. He's such a rich man. ผู้ชายท่านนี้นะคะที่เป็นผู้รับใช้นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของลองนึกดูค่ะเป็นเหมือนกับมอเตอร์เวย์ค่ะเป็นแบบร้านที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ในร้านเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วยของต่างๆมากมาย And his dad had asked him to go and see the new headquarters that they'd built. คือเขาเนี่ยค่ะเป็นลูกชายของคุณพ่อที่มีร้านค้าอยู่ตรงมอเตอร์เวย์นะคะมากมายแล้วคุณพ่อเนี่ยก็เชิญเขาเข้าไปในร้านตรงนั้น And the son, he said, I walked into the place and he said, instead of having to sign at the register in the offices to say who I was that I was coming in, he said, I was the son. And I walked into those new headquarters. I had authority to walk in there and I walked straight in and I walked into my father's office. แล้วก็ในร้านตรงนั้นนะคะเป็นเหมือนกับ warehouse นะคะเป็นเหมือนกับห้องนะคะเรียกว่าอาคารเก็บอะค่ะใหญ่มากเลยเป็น warehouse แล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาบอกเป็นลูกเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งจดชื่อหรือว่าต้องปั๊มสแกนหรือว่าตีตาบัตร
ตอกบัตรใดๆเขาสามารถที่จะเดินเข้าไปในห้องเก็บของ warehouse นั้นได้เพราะว่าเขาเป็นลูกของเจ้าของ warehouse He didn't have to stick a badge on his chest with his name written across it. เขาไม่จำเป็นต้องแขวนป้ายบอกชื่อสกุลว่าเขาเป็นใครเขาไม่จำเป็นต้องมีบัตรบอกแบบนั้นเลย He walked straight in. เขาเพียงแค่เดินเข้าไปในฐานะที่เป็นลูกของเจ้าของก็เดินเข้าไปใน warehouse นั้น into his dad's office. ไปยังห้องทำงานของคุณพ่อของเขา And he sat down and he said, "Hey Dad, how are you?" แล้วเขาก็นั่งลงในห้องของคุณพ่อห้องทำงานของคุณพ่อแล้วก็ถามว่าพ่อวันนี้พ่อเป็นไงบ้าง And his dad said, "Would you like to go and see the new warehouse section?" He said, "It's amazing." แล้วคุณพ่อก็ถามลูกชายคนนี้นะว่าลูกสนใจไปดูห้องเก็บของพ่อไหม warehouse ของพ่อไหมที่เป็น warehouse อันใหม่อันใหญ่ที่พ่อเพิ่งทำอยู่สนใจเข้าไปดูกับพ่อไหม And he said, "Yeah." ลูกชายก็บอกโอ้พ่อผมอยากไปดูกับพ่อมากเลย And as he went in, he saw all these boxes of crisps or chips, whatever you call them, all piled right up to the ceiling, thousands and thousands and thousands of boxes. แล้วเมื่อลูกชายคนนี้เข้าไปใน warehouse ใหม่ใช่ไหมคะก็เข้าไปเห็นมันฝรั่งกรอบอะค่ะพี่น้องเป็นแบบเป็นพันๆแบบเป็นพันๆกล่องใหญ่มากเต็ม warehouse ทั้งหมดเลยที่เก็บของห้องตรงนั้นเต็มไปหมดเลย And he said, "My dad had prepared everything for the people when they were on a journey, so that they could have the nourishment and the things that they needed in the service stations wherever they were." และผมอยากจะบอกนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่าคนที่เป็นพ่อหรือความเป็นพ่อเนี่ยได้เก็บสิ่งต่างๆที่มีความจำเป็นในชีวิตของลูกตลอดช่วงเวลาของการเดินทางของลูกไม่ว่าลูกจะทำสิ่งใดคุณพ่อได้จัดเตรียมสิ่งดีเหล่านั้นรอไว้ให้กับลูกของเขาแล้ว And that is the heart of the Father. และนี่คือหัวใจของคนที่เป็นพ่อหัวใจของพระบิดา He's put everything in place for us พระองค์ได้ทรงเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างจัดเตรียมรอไว้ให้กับเราเรียบร้อย to be sons and daughters เพื่อให้เรานั้นได้เป็นลูกสาวและลูกชายของพระองค์ in this nation ที่เราได้อยู่ในประเทศนี้ where we've been put. ในที่เราได้ถูกตำแหน่งได้ถูกวางตั้งไว้ในประเทศนี้ And when that man said all the boxes have been prepared, I was weeping like a child. แล้วเชื่อไหมคะตอนที่ผมได้ยินเรื่องนี้นะคะพูดถึงเรื่องมันฝรั่งนะคะที่ถูกเก็บไว้ในห้องเต็มไปหมดผมได้ยินเรื่องนี้ผมร้องไห้เหมือนกับเด็กเลย Because I had a realization เพราะผมมีความเข้าใจและเห็นความจริงที่แท้ว่า for the love of a father, ว่าความรักของพ่อที่มีต่อลูกนั้น the love of a father to the son, ความรักของพ่อที่มีต่อลูกชายและลูกสาวของเขานั้น the love of a father to the daughter, ความรักของพ่อที่มีต่อลูกของเขานั้น the love of the father to you and I. ความรักของพ่อที่มีต่อคุณและต่อผมนั้น And he's saying, where are you today? ผมอยากจะถามวันนี้พี่น้องอยู่ตรงไหน This is about our inheritance. สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดนะคะนี่คือมรดกที่เราได้รับ We've got an inheritance, which is an amazing inheritance. เรามีมรดกที่เรียกว่าเป็นมรดกที่ยอดเยี่ยมเป็นมรดกที่อัศจรรย์มากที่เรามีอยู่ในชีวิตของเรา Unlike with the gift of grace, เหมือนกับของประทานถูกไหมคะของขวัญที่พระเจ้าให้นั่นคือพระคุณของพระองค์ he says all you got to do is walk into it. พระคุณของพระองค์เราไม่ต้องทำอะไรเลยพี่น้องเราแค่เดินเข้าไปรับมา All you got to do is just take it. สิ่งที่เราทำเพียงแค่หยิบมารับมาเข้ามาในชีวิตของเราเท่านั้นเอง I prepared it. I've got the ribbon on the top for you. เราได้เตรียมไว้ให้กับเจ้าแล้วเห็นไหมเราผูกโบสีสวยให้กับเจ้าเพียงเจ้ามาแล้วหยิบเข้าไปเท่านั้นเอง It's there. มันอยู่ตรงนี้รอเจ้าอยู่ Just take it. รับมันไปรับมันไป I think that's enough for tonight. ผมคิดว่าวันนี้คงประมาณนี้น่าจะพอแล้วสำหรับวันนี้ I want to pray. ผมอยากจะอธิษฐาน Holy Spirit, พระวิญญาณบริสุทธิ์ just come to each heart right now ขอพระเจ้าเสด็จเข้ามาในจิตใจของแต่ละคนที่นี่ and wrap your arms around each person และขอพระเจ้าสวมกอดทุกคนที่นี่ in this place of maybe of pain, maybe of not being sure.
ในที่ที่เขาอาจจะมีความเจ็บปวดอยู่และในที่ที่เขาไม่มีความมั่นใจอยู่ And just during the night time, just whisper in the ears of each person and saying, "You're my son, you're my daughter." และเช่นกันพระบิดาเจ้าในค่ำคืนนี้ขอพระองค์ทรงกระซิบเรียกเขาทั้งหลายว่าเขานั้นเป็นบุตรสาวและบุตรชายของพระองค์ Jesus, we ask you tonight to break every chain, พระเยซูเราถามกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงทำลายทุกโซ่ตรวนในชีวิต every chain of bondage, ทุกโซ่ตรวนทุกพัฒนาการทุกอย่างในชีวิตของเรา every ทั้งหลาย chain that is holding us back from stopping us receiving the full inheritance that you have got for each one of us. ทุกโซ่ตรวนพัฒนาการที่ผูกล้างเราไว้ทำให้เราไม่สามารถรับมรดกที่เป็นมรดกที่สมบูรณ์ที่มาจากพระองค์ได้ทำลายโซ่ตรวนนั้นเสีย So Jesus, we just pray that for every single person on this call and those who may hear this teaching in the future, และอธิษฐานเพื่อสำหรับทุกคนที่อยู่ในการประชุมในวันนี้รวมถึงบุคคลที่จะฟังคำสอนในวันนี้ในเวลาถัดไปด้วย Holy Spirit, พระวิญญาณบริสุทธิ์ just affirm each person ขอพระเจ้าเข้ามายังเราทุกคนที่นี่ with your grace, เข้ามาในชีวิตของเราทุกคนที่นี่ด้วยพระคุณของพระองค์ with your majesty. ด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ You are เพราะพระองค์ทรงเป็นเช่นนั้น the cornerstone พระองค์ทรงเป็นศิลามุมเอกในชีวิตของเราทั้งห of ลาย all our lives. ในชีวิตของเราทุกคนที่นี่ And on this journey และตลอดเส้นทางการเดินทางในชีวิตของเรา into the kingdom นำเราเข้าสู่อาณาจักรของพระองค์ of heaven being established in this place right now. และเราอธิษฐานขอแผ่นดินสวรรค์มาตั้งลงที่นี่ณเวลานี้ Pour out right now. Pour out right now. เทลงมาพระเจ้าเทลงมาเทลงมา Pour out right now on every single person. เทลงมาพระสิริของพระองค์เทลงมายังชีวิตของเราทุกคนที่นี่แต่ละคน Holy Spirit, just touch them. พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์เข้ามาสัมผัสเราทุกคน Touch ที่ each นี่ one of us. ถ้าสัมผัสจิตใจของเราทุกคน And ที่ in นี่ your name, ในพระนามของพระองค์ amen. ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน